าพอากาศในช่วงนี้ประชาชนหลายพื้นที่ยังต้องเฝ้าระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองฟ้าผ่าลมกระโชกแรงกับมีลูกเห็บตกบางแห่งกรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าสภาพอากาศในวันนี้ถึงวันที่ 29 เมษายนประเทศไทยจะเกิดพายุฤดูร้อนหลายพื้นที่โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองฟ้าผ่าลมกระโชกแรงกับมีลูกเห็บตกบางแห่งหลังจากนั้นอากาศจะคลายความร้อนลงส่วนวันที่ 30 เมษายนถึง 2 พฤษภาคมพายุฝนฟ้าคะนองจะลดลงแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่กับมีอากาศร้อนขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงขณะที่มีพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงรวมทั้งลูกเห็บตกบางแห่งด้วย